สูงเกินไปหรือเป็นแอนิเมะหรือมังงะเยอะใช่ไหมคะแต่พวกเราอยากจะพาศิลปินที่เป็นคนที่เก่งแล้วก็คนที่ไม่ใช่อยู่สูงเกินไปว่าซื้อไม่ไหวอะไรอย่างนี้ครับเรียกอะไรศิลปะที่ทุกคนจะสนุกได้ก็เพราะว่าหลายคนเขาไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบ abstract กลัว abstract ใช่ไหมไม่มีความเข้าใจไม่มีความเข้าใจแล้วก็เห็นว่า abstract ไม่มาเลยไม่ใช่ไม่พยายามดูเลยแต่ว่าถ้ามีชื่ออันนี้มันจะเข้าไปง่ายกว่านิดหน่อยก็เขาที่เป็นเหมือน experiment ให้คนที่ไม่รู้เรื่องศิลปะไม่เข้าใจมากแต่คนที่รู้ศิลปะเยอะเขาจะบอกไม่ดีอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ศิลปะไม่ใช่เท่านั้นให้คนที่รู้เรื่องศิลปะใช่ไหมต้องเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องศิลปะก็ enjoy ได้ใช่